สวัสดีค่ะวันนี้มีสูตรเค้กสปันช็อกโกแลตมาฝากค่ะเป็นสูตรเค้กนุ่มทำง่ายและสามารถต่อยอดเป็นเค้กช็อกโกแลตอื่นๆได้อีกด้วยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้ตอกไข่ไก่เบอร์2-3 ฟองใส่ภาชนะค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลค่ะแล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดน้ำเปล่าเกลือค่ะจากนั้นก็ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะต่อไปเราจะมาตีส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะโดยใช้ความเร็วระดับสูงค่ะตีจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยมีความข้นนะคะแล้วก็มีสีอ่อนลงค่ะส่วนผสมจะข้นขึ้นนะคะใช้เวลาในการตีประมาณ 6-7 นาทีแต่ก็แล้วแต่กำลังเครื่องตีของแต่ละท่านนะคะค่ะตีให้ส่วนผสมข้นแล้วก็มีสีขาวประมาณนี้ค่ะต่อไปเราจะใส่ส่วนของแป้งค่ะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะตามด้วยผงโกโก้ค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะผงฟูค่ะจากนั้นก็ให้ร่อนส่วนผสมของแป้งนะคะใส่ไปลงในภาชนะของส่วนผสมก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตีส่วนผสมของแป้งทั้งหมดค่ะใช้ตะกร้อคนกันเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของแป้งนะคะจากนั้นก็ให้เปิดความเร็วของเครื่องระดับปานกลางค่ะตีให้ส่วนผสมเข้ากันใช้เวลาประมาณ2 นาทีค่ะพอตีครบ2 นาทีแล้วนะคะก็ให้ใช้ไม้พายปาดขอบอ่างลงมาค่ะจากนั้นเราจะผสมส่วนผสมกับเนยละลายค่ะใช้เนยละลายที่ยังมีความอุ่นอยู่นะคะโดยเนยละลายนี้นะคะจะต้องไม่ร้อนเกินไปค่ะแล้วก็ไม่เย็นนะคะคนส่วนผสมในเนยละลายให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็นำไปเทใส่ในส่วนผสมที่เหลือค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อให้เข้ากันค่ะเราจะใช้สปีดต่ำนะคะในการตีใช้เวลาตี1 นาทีค่ะตีแค่พอเข้ากัน1 นาทีนะคะจากนั้นเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะสูตรนี้สามารถใส่พิมพ์เค้กได้ถึงขนาด3 ปอนด์นะคะเทใส่ในพิมพ์เค้กที่กรุกระดาษไขไว้ค่ะเสร็จแล้วก็จะนำไปอบค่ะเราจะใช้อุณหภูมิในการอบเป็นไฟบนล่างนะคะ170 องศาค่ะนาน 30-35 นาทีก่อนอบก็ให้เคาะที่ก้นพิมพ์นะคะเพื่อไล่อากาศค่ะพอเช็คสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักไว้บนตะแกรงรอให้เย็นค่ะวิธีเช็คสุกก็คือใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาก็คือสุกค่ะหลังจากที่เราพักไว้ให้เค้กอุ่นๆแล้วนะคะเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะใช้มีดแซะข้างๆพิมพ์นะคะแล้วก็คว่ำลงค่ะจากนั้นก็ดึงกระดาษที่รองอบออกค่ะแล้วเราก็จะพักเค้กไว้ให้เย็นนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสไลด์เค้กกันค่ะสามารถสไลด์ได้เป็น3 ชั้นนะคะส่วนด้านบนที่ไม่สวยเราก็จะสไลด์ออกค่ะแล้วนะคะสำหรับเค้กสปันช็อกโกแลตของเราทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสูตรนี้นะคะรับประกันความนุ่มค่ะแล้วก็ไม่เป็นไตแน่นอนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ